ป่าดำหรือ Black Forest หรือชวาสวานในภาษาเยอรมันมีเนื้อที่ประมาณ 8,000 ตารางกิโลเมตรและมีความสูง 1,490 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลโดยมียอดเขาเฟรนแบกเป็นจุดที่สูงที่สุดของพื้นที่ป่าดำมีลักษณะเป็นเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าขนาดใหญ่อยู่ในเขตรัฐบาเดิร์นเวอร์เทมแบกซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนีส่วนทางทิศใต้และตะวันตกของป่าดำนั้นมีหุบเขารายกั้นอยู่เป็นพรมแดนทางธรรมชาติซึ่งด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าก็ทำให้มีธรรมชาติอันงดงามซึ่งจะมีที่ใดบ้างที่น่าสนใจในป่าแห่งนี้อับดุลจะเล่าให้ฟังครับ 1. ทะเลสาบทีทิเซ่ทะเลสาบทีทิเซ่อยู่ทางตอนใต้ของป่าดำมีเนื้อที่ประมาณ 1.3 ตารางกิโลเมตรและมีความลึกโดยเฉลี่ยประมาณ 20 เมตรเริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงยุคน้ำแข็งสุดท้ายหรือเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนพื้นที่โดยรอบทะเลสาบโอบล้อมไปด้วยต้นสนนับหมื่นไร่ของเยอรมนีและแม้ว่าทะเลสาบทีทิเซ่จะไม่ใช่ทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในป่าดำก็ตามแต่มันก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากในการว่ายน้ำพายเรือแล่นเรือใบนอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่ให้กางเต็นท์พักแรมที่ริมตลิ่งของทะเลสาบอีกด้วยในช่วงฤดูหนาวนั้นทะเลสาบทีทิเซ่จะแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่นานหลายเดือนซึ่งก็ทำให้ทิวทัศน์โดยรอบสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแต่นักท่องเที่ยวจะลงไปทำกิจกรรมต่างๆบนทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็งได้นั้นแผ่นน้ำแข็งจะต้องมีความหนาอย่างน้อย16 เซนติเมตรหรือ 6.3 นิ้วนอกจากนั้นก็ยังใช้เป็นลานร่อนลงจอดของเครื่องบินขนาดเล็กได้อีกด้วย 2. น้ำตกทรีแบกน้ำตกทรีแบกเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมในป่าดำโดยน้ำตกแห่งนี้อยู่ที่บริเวณใจกลางของป่าดำและมีความสูงประมาณ163 เมตรเส้นทางน้ำที่ไหลคดเคี้ยวทำให้สายน้ำที่ทิ้งตัวลงไปกระแทกกับน้ำและโขดหินต่างๆนั้นดูมีเสน่ห์และสวยงามมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะในยามเย็นของฤดูร้อนละอองน้ำที่เกิดจากการที่สายน้ำตกกระทบกับโขดหินนั้นก็จะสะท้อนกับแสงอาทิตย์จนกระทั่งส่องประกายสวยงามนักท่องเที่ยวสามารถเดินตามทางที่จัดไว้ให้เพื่อเข้าไปชมความงามของน้ำตกอย่างใกล้ๆได้โดยสะดวกรวมถึงการทำกิจกรรมการเดินป่า 3. หุบเขาวูทักหุบเขาวูทักเป็นหุบเขาที่แคบและสูงชันในป่าดำเป็นเส้นทางตัดผ่านต้นน้ำของแม่น้ำวูทักโดยพื้นที่ที่ต่ำที่สุดเรียกว่าวูทักฟรูเฮนหุบเขาแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นหุบเขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีการเดินทางท่องเที่ยวในหุบเขาวูทักนั้นถือได้ว่าเป็นเส้นทางผจญภัยที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบเนื่องจากสภาพของพื้นที่โดยรอบนั้นเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ห่างไกลจากความวุ่นวายของสังคมเมืองและยังไม่ถูกทำลายโดยฝีมือของมนุษย์มากนักนอกจากนั้นหากอยู่ในช่วงเวลาและฤดูกาลที่เหมาะสมก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกมากแห่งหนึ่งเลยทีเดียว 4. น้ำตกออเซนน้ำตกออเซนตั้งอยู่ทางทิศเหนือของป่าดำและอยู่ในเขตเมืองออฟเพนนอยมีความสูง66 เมตรโดยที่สายน้ำตกไหลลดหลั่นกันลงมา7ชั้นอย่างสวยงามดังนั้นน้ำตกแห่งนี้จึงมีชื่อที่เรียกกันอย่างเล่นๆอีกว่าน้ำ7อ่างในสมัยก่อนนั้นน้ำตกออเซนไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปท่องเที่ยวได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ลึกในป่าดำแต่เมื่อถึงช่วงกลางศตวรรษที่19จึงได้เปิดให้เข้าไปท่องเที่ยวได้โดยทางการได้สร้างทางเดินขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวแต่ก็ไม่ใช่ทางเดินที่สามารถใช้สัญจรได้อย่างสะดวกมากนักเนื่องจากว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลป่าดำต้องการให้เส้นทางสายนี้เป็นการท่องเที่ยวที่ผสมผสานเอาไว้ด้วยการผจญภัยโดยผู้ที่มาท่องเที่ยวต้องจอดรถไว้ที่ด้านล่างของน้ำตกแล้วเดินเท้ามาชมความงามของน้ำตกเมื่อน้ำตกออเซนตั้งอยู่ลึกในป่าดำดังนั้นจึงมีตำนานและเรื่องเล่าโบราณอันเกี่ยวกับน้ำตกแห่งนี้เกิดขึ้นหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องราวอันเกี่ยวกับเส้นทางลับที่ใช้เดินทางไปสู่น้ำตก 5. ทะเลสาบมุมเมลทะเลสาบมุมเมลอยู่ทางด้านทิศเหนือของป่าดำมีความลึกประมาณ17 เมตรและอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,028 เมตรบนภูเขาฮอนนิสกรินเดย์รอบๆทะเลสาบนั้นโอบล้อมไปด้วยทิวสนหนาทึบ
ส่วนคำว่ามุมเมลที่เป็นชื่อของทะเลสาบนั้นมีที่มาจากคำว่ามุมเมลที่เป็นภาษาเยอรมันโดยคำนี้ใช้เรียกดอกลิลลี่น้ำสีขาวหรือนิมเฟียอันบาซึ่งในอดีตเคยออกดอกบานสะพรั่งอวดความสวยงามอยู่ในทะเลสาบนอกจากนั้นก็ยังมีตำนานโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่าทะเลสาบมุมเมลเป็นที่อยู่อาศัยของนิกซึ่งเป็นนางเงือกสาวและราชันแห่งทะเลสาบมุมเมลอีกด้วยนอกจากการชื่นชมความงามและทำกิจกรรมต่างๆที่ทะเลสาบมุมเมลแล้วสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจและตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบก็คือโบสถ์เซนต์มิคาเอลซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 1937 เพื่ออุทิศให้กับเทวทูตมิคาเอลซึ่งในตอนนั้นพรรคนาซีในเยอรมนีกำลังเรืองอำนาจภายนอกของโบสถ์แบ่งออกเป็น2 ส่วนโดยหลังคาส่วนล่างที่มีลักษณะเป็นหน้าจั่วนั้นคือสัญลักษณ์แทนบ้านแบบพื้นเมืองที่คนทั่วไปนิยมสร้างกันในเขตป่าดำส่วนเสาสูงยอดแหลมที่ต่อขึ้นไปจากหน้าจั่วนั้นก็คือสัญลักษณ์แทนเปลวเพลิงที่เคยเกิดขึ้นในป่าดำ 6. หุบเขาราเวนนาหุบเขาราเวนนาเป็นหุบเขาในป่าดำที่มีลำธารราเวนนาไหลผ่านมีความยาวประมาณ4 กิโลเมตรทอดตัวยาวจากเพอร์เรนฮอลไปจนถึงหมู่บ้านบริตนอยที่อยู่บนที่ราบสูงลำธารราเวนนาไหลผ่านน้ำตกหลายแห่งที่อยู่ในหุบเขาแต่น้ำตกที่ใหญ่ที่สุด2 แห่งก็คือน้ำตกโกรเซอร์ราเวนนาที่มีความสูง16 เมตรและน้ำตกไคลเนอร์ราเวนนาที่มีความสูง6 เมตรในสมัยก่อนมีโรงสีน้ำอยู่ภายในหุบเขาราเวนนาเป็นจำนวนมากซึ่งในตอนนี้ก็ยังคงมองเห็นซากของโรงสีบางแห่งได้อยู่แต่ก็มีโรงสีน้ำเพียง2 แห่งที่ได้รับการอนุรักษ์เอาไว้เป็นอย่างดีโดยหนึ่งในนั้นก็คือโรงสีน้ำโกรสจ็อกเคนมูเลอร์ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1883 เพื่อเป็นอนุสรณ์ของโรงสีน้ำทั้งหลายที่เคยตั้งอยู่ที่นี่โดยโรงสีน้ำโกรสจ็อกเคนมูเลอร์นั้นตั้งอยู่ที่ปลายสุดของภูเขาและมีลักษณะอันโดดเด่นอยู่ที่สายน้ำแห่งแม่น้ำราเวนนาจะไหลผ่านหลังคาของโรงสีน้ำไปที่กังหันน้ำของโรงสีโดยตรงนอกจากโรงสีน้ำแล้วที่ด้านล่างสุดของภูเขาก็ยังมีสะพานราเวนนาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกด้วยสะพานแห่งนี้สูง37 เมตรเป็นสะพานข้ามทางรถไฟและที่บริเวณด้านหน้าสะพานเคยใช้เป็นลานประหารนักโทษ 7. สิ่งที่มองไม่เห็นในป่าดำนอกจากธรรมชาติอันสวยงามภายในป่าแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในป่าดำโดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ก็ยังมีอยู่อีกมากและบางสิ่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ระบบนิเวศวิทยาในป่าดำสามารถคงสภาพอันสมบูรณ์อยู่ได้ดังเช่นหนอนหนามที่อาศัยอยู่ในดินชั้นบนสุดของป่าดำก็มีหน้าที่ย่อยสลายสสารทั้งที่มีชีวิตอยู่และตายแล้วเพื่อหมุนเวียนเป็นอาหารกลับไปสู่ดินหรือโรติเฟอร์สัตว์จิ๋วที่สำคัญต่อระบบนิเวศน้ำจืดโรติเฟอร์อาศัยอยู่ในดินแต่จะเคลื่อนที่ผ่านน้ำที่เคลือบเป็นฝ้าบางรอบส่วนต่างๆของพืชและอนุภาคในดินซึ่งในระหว่างที่มันเคลื่อนที่ไปนั้นมันก็จะกินเศษซากอินทรีย์ไปด้วยเช่นเชื้อราคอไรซาบางชนิดที่อาศัยอยู่ในเซลล์ของพืชก็ทำการแลกเปลี่ยนสารอาหารกับพืชนั้นๆทำให้เกิดสมดุลขึ้นในผืนป่าสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วอีกชนิดหนึ่งที่พบในป่าดำก็คือหมีน้ำสัตว์จิ๋วที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายได้อย่างทรหดแม้กระทั่งในอวกาศที่ปราศจากออกซิเจนนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบหมีน้ำในมอสที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้ที่ตายแล้วในป่าดำซึ่งมันก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อระบบนิเวศของป่าอันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์แห่งนี้แม้ว่าชื่อของป่าดำจะฟังดูแล้วน่ากลัวและเต็มไปด้วยความมืดมนก็ตามแต่ในความเป็นจริงแล้วผืนป่าอันทรงคุณค่าของประเทศเยอรมันนี้กลับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติอันงดงามและแฝงไว้ด้วยเรื่องราวแห่งประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่ารวมถึงชีวิตน้อยๆที่ช่วยให้ป่าแห่งนี้มีระบบนิเวศอันสมบูรณ์ดังเช่นคำกล่าวที่ว่าผืนป่าคือต้นทางแห่งชีวิต